มาดูทักษะการเอาตัวรอดนะครับของกระต่ายนะครับเมื่อต้องมาเจอกับสุนัขกลุ่มนี้นะครับวิ่งสิครับรออะไรครับดูการสับขาของกระต่ายนะครับโอ้โหคล่องแคล่วว่องไวมากนะครับมาดูว่าสุนัข 4-5 ตัวนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับดูครับการหลบหลีกของเขานะครับการกลับตัวกระต่ายตัวนี้ฟิตมากเลยนะครับแล้วก็ตัวค่อนข้างจะใหญ่ด้วยนะครับสุนัขก็เหนื่อยหน่อยครับเมื่อเจอกับกระต่ายตัวนี้เพื่อนๆคิดว่ากระต่ายตัวนี้จะรอดไหมครับสุนัขบางตัวเริ่มไม่ทันแล้วนะครับทันไม่กี่ตัวเองนะครับ